ครับก็ด้วยความที่เป็นคนเป็นผู้กำกับหนังผีใช่ไหมฮะคนก็จะถามผมตลอดเวลาว่าเฮ้ยพี่กลัวผีหรือเปล่าหรือว่าเชื่อเรื่องผีไหมอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวจริงๆเป็นคนที่ไม่เชื่อเลยครับแล้วก็ไม่กลัวด้วยซ้ำคือด้วยความที่เราไม่เคยเจอมั้งเราก็เลยรู้สึกว่าไม่น่ามีจริงอะไรเงี้ยแต่ว่าคนรอบๆตัวเยอะแยะนะก็บอกว่าเขาเจอนู่นนี่เราก็แบบไม่ได้ตัดสินนะเราก็รู้สึกว่าหรืออาจจะมีก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนก็ถามต่ออีกว่าเป็นคนทำหนังผีภาษาอะไรวะที่ไม่กลัวผีแล้วไปทำไปได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่โชคดีที่ผมเนี่ยเป็นคนที่ดูหนังผีแล้วกลัวคือระหว่างที่ดูเนี่ยอย่างหนังอย่าง The Ring หรืออย่างตู้ซ่อนผีหรืออย่าง Six Sense อะไรเงี้ยเป็นความกลัวที่แบบว่าบางทีกลัวเหมือนจะร้องไห้เลยอะระหว่างที่ดูหนังนะฮะแต่กลับบ้านไปเนี่ยจะไม่รู้สึกอะไรเลยจะแบบว่าเจอเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นเสียงดังในความมืดอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเดินไปดูอะว่ามันคืออะไรเงี้ยครับแล้วก็ยังไม่เคยเจอนะก็เลยรู้สึกว่าเราไม่เจอก็ดีแล้วอะไรประมาณนี้แต่ในชีวิตเนี่ยดันมีเหตุการณ์หนึ่งครับที่อธิบายไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรวะทุกวันนี้มันคือถ้าไม่ใช่สิ่งที่แบบเหนือธรรมชาติซูเปอร์เนเชอรัลก็อธิบายไม่ได้จริงๆว่ามันเกิดได้ยังไงเลยเป็นเหตุการณ์ที่ฟังดูเหมือนจะติงตองแต่ก็มันก็สำหรับผมตอนนั้นคือกลัวโคตรอ่ะคือแบบขนลุกทั้งตัวขนหัวตั้งเลยคือช่วงชัตเตอร์ฮะก็เราคิดพล็อตหนังไว้เยอะมากๆแต่สุดท้ายเลือกแค่ชัตเตอร์มาเรื่องเดียวใช่ไหมแล้วมีพล็อตหนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับคนใช้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนคล้ายๆว่าบ้านหนึ่งรับสมัครคนใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สัมภาษณ์งานแล้วก็คนใช้ก็บอกทำอะไรได้บ้างนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่อยู่ๆคนใช้คนนั้นก็มองเข้าไปในห้องหนึ่งซึ่งจริงๆเป็นห้องว่างเปล่าแล้วคนใช้ก็บอกว่าหนูเลี้ยงเด็กได้นะคะอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่บ้านนั้นไม่ได้มีเด็กอะไรเลยนี่เราคิดพล็อตได้แค่นี้นะเราจำได้ว่าเราเขียนเรื่องย่อไว้เลยเนี่ย1 หน้าเป็นไฟล์ไว้แบบดิบดีเลยเขียนไว้ละแต่นั่นคือเหตุการณ์ตอนชัตเตอร์ซึ่งก่อนออกฉายนะฮะก็คือปี2002-2003แล้วเหตุการณ์ที่ผมเจอกับตัวเนี่ยคือเกิดขึ้นในปีประมาณกวนเมืองโฮกำลังจะออกคือปี2010คือระหว่างที่เราคุยกันเนี่ยกับทีมบทซึ่งมีคุณเต๋อด้วยเนี่ยผมก็จำได้ว่าผมบอกว่าเฮ้ยนึกถึงเรื่องนึงว่ะที่แบบเคยเขียนทิ้งไว้เมื่อเกือบ10 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจว่ะเดี๋ยวว่าคิดว่าน่าจะเอากลับมาพัฒนาได้มั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้คุยกันต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ผ่านไปวันรุ่งขึ้นซึ่งกลางวันแสกๆด้วยนะคือเพิ่งจะแบบ21:00อะไรอย่างเงี้ยผมเข้าไปอาบน้ำครับยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ยังใช้ BlackBerry กันอยู่ซึ่งตอนนั้นมันจุดเด่นก็คือการพุชอีเมลมาใช่ไหมครับอีเมลก็จะเด้งมาซึ่งทุกวันนี้มันทำได้หมดแล้วแหละแล้วอยู่ๆอาบน้ำเสร็จออกมาปุ๊บเห็นอีเมลเด้งออกมาปรากฏว่าเป็นไฟล์เรื่องย่อหนังเรื่องนั้นครับซึ่งผมเขียนไว้เมื่อเกือบ10 ปีที่แล้วไม่ได้ไปคุยใดๆเลยนะฮะแล้วก็ยังงงอยู่เลยมันเกิดขึ้นไงแล้วก็มันส่งมาจากอีเมลของผมเองอีกอันหนึ่งสมมติผมมี Hotmail กับ Yahoo อย่างเงี้ยอยู่ๆ Hotmail นะส่งมาหา Yahoo ซึ่งไปดูในกล่องเซนส์ของ Hotmail ก็ไม่มีด้วยนะฮะแล้วมันก็งงมากๆผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือใครบางคนกำลังจะบอกผมว่าต้องสร้างหนังเรื่องนี้ว่ะมันต้องเวิร์กแน่ๆอะไรเงี้ยผมตื่นเต้นมากรีบโทรหาโทรหาแอมเขียนบทด้วยกันเงี้ยแล้วก็รีบกดอ่านเลยฮะแล้วค้นพบว่าบทแม่งโคตรห่วยแตกเลย ก็คือแบบว่าก็ล้มเลิกไปแต่ทุกวันนี้ก็ยังอธิบายไม่ได้ว่ามันมาได้ยังไงอ่ะคือมันเหมือนว่ามันจะมีใครคอยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะฝรั่งมันจะมีความเชื่อเรื่องแบบ fairy angel อะไรอย่างงี้ป่ะที่แบบว่าเทพรักษาเราอะไรเงี้ยปกปักรักษาเราอะไรเงี้ยแล้วผมอธิบายไม่ได้จริงๆว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วมันจะเออร์เลอร์อะไรได้ขนาดนั้นเป็นไฟล์ในบทหนังที่เราเพิ่งพูดถึงเมื่อ1 วันที่แล้วอย่างเงี้ยครับจบเรื่องแล้วครับ